วัสดีครับนี่เป็นบรรยากาศฝนตกหนักนะครับที่พนมเปญครับแต่เป็นภาพแทบจะมองไม่เห็นเต็มที่แล้วใครมองเห็นนะครับแบบว่าภาพบรรยากาศน่ากลัวนะครับเราจะเคยเห็นเป็นวัดพนาวัดแผนกไกลๆตอนนี้มองไม่เห็นแล้วภาพจากสายตานี้แทบจะมองไม่เห็นอะไรนะครับมันแต่กล้องค่อนข้างจะปรับให้สว่างข้างหน้าก็เลยทำให้มองภาพชัด แต่จริงๆก็คือเป็นมวลเมฆหมอกฝนลงนะครับจะมองแทบไม่เห็นเลยจะมีเสียงฟ้าแลบฟ้าร้องโอเคเราพบกันใหม่ครับ